ครับทุกคนนี่ก็จะเป็นช่องคอนเทนต์ใหม่ของแมงมุมนะครับช่องคอนเทนต์นี้ก็จะเป็นเหมือนกับผมจะนำคลิปน่าสนใจและมีสาระมาให้คุณได้คุยได้ฟังกันนะครับคลิปนี้ก็จะเกี่ยวกับเรื่องการเอาชีวิตรอดจากโคลนดูดทรายดูดนั่นเองRyan Osmond was trapped in cold quicksand inside a pond. It was the end of winter, and snow had started falling. He was alone, without cell phone reception. As the night fell upon him, he lost hope, and he started thinking of ways to die faster. He thought he noticed a light off in the distance. Was it someone coming to help, or was his mind getting the best of him? Ryan Osmond ได้ติดอยู่ในโคลนดูดที่หนาวเย็นในบ่อน้ำพอฤดูหนาวกำลังมาถึงเขาอยู่คนเดียวแล้วไม่มีเครื่องมือติดต่อเขาคิดว่าเขาจะต้องตายแต่แล้วเขาก็เห็นแสงไฟฉายในระดับสายตาใกล้จบของเขาจะมีคนมาช่วยเขาหรือเปล่าหรือว่าจิตใจของเขาได้รับสิ่งที่ดีที่สุดของเขา Here's how to survive quicksand. วิธีการรอดจากโคลนดูดQuicksand can be a mixture of various substances, including water, sand, clay, and even air. โคลนดูดมีส่วนประกอบหลายอย่างแม้กระทั่งน้ำทรายดินหรืออากาศ It might look solid and sturdy on the surface, but it quickly collapses from any pressure or vibration. มันดูแข็งแรงและมั่นคงจากการมองเห็นแต่มันอ่อนระยุบเร็วมาก But because humans have about half the density of quicksand, you'll only sink to around your waist. Even if you can't get pulled all the way under, you can still die from things like suffocation, hypothermia, and dehydration. แต่กลายเป็นว่ามนุษย์มีความหนาแน่นครึ่งหนึ่งของทรายดูดเป็นเช่นนั้นคุณก็จะจมบลุ้มลงไปในโคลนดูดแบบไม่มีสาเหตุก็เพิ่งพูดไปเมื่อกี้ไม่ใช่เหรอแต่สถานการณ์นั้นคุณก็อาจจะตายด้วยอุณหภูมิต่ำขาไม่รู้สึกหรืออาจจะหายใจไม่ออก Just from being trapped in quicksand. เพียงแค่ติดอยู่ในทรายดูดเท่านั้น Today we took a look at 3 incredible survival stories and examined how these survivors escaped a sandy grave. วันนี้เราจะมาพูดถึง3เรื่องผู้เอาชีวิตรอดจากโคลนดูดและอธิบายว่าพวกเขารอดจากโคลนดูดนั้นได้อย่างไร Should you move around or stay still? How can leaning back save your life? And why did one survivor ask to be left alone? คุณจะควรครับอยู่นิ่งๆการเอนตัวเองหลังช่วยขึ้นได้อย่างไรและทำไมผู้เอาชีวิตรอดบางคนถึงบอกว่าอยากอยู่คนเดียว There's quicksand all over the world, but it's most common near the coastlines, marshes, and along rivers. มันมีโคลนดูดอยู่ได้ทุกพื้นโลกทั้งชายฝั่งตอนน้ำลดแม่น้ำตลิ่งหนองน้ำทะเลหรือในป่าดิบ And it's near a river where our first story takes place. ๆและเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นใกล้ที่แม่น้ำ Number 3. The Little Fisherman. อันดับที่3ลูกของนักตกปลา While fishing with his father in Oklahoma's Wichita River, a 12-year-old boy got stuck in quicksand. ในระหว่างที่เขาตกปลากับพ่อในโอกลาโฮมาวิชิตาริเวอร์เด็กชายอายุ12 ปีได้ติดอยู่ในโคลนดูด By the time firefighters got there, the boy's right leg was buried to his knee, but his father had freed his left leg. His father and 3 firefighters started pulling on the boy. แต่ตอนที่น้ำดับเพลิงมาถึงเขาของเขาก็ได้ถึงโคลนเป็นที่เรียบร้อยแล้วมีนายดับเพลิง3 คนพยายามดึงเขาขึ้นมาและพ่อของเขาก็นำขาข้างหนึ่งของเขาออกมาจนได้สำเร็จ But he remained trapped. They had to dig with their hands to release the boy's leg. But with all this movement, the firefighters also started sinking. They used driftwood and tree branches to make a platform to keep everyone from being sucked in further. ถึงแม้จะมีนักดับเพลิง3 คนพยายามดึงเขาอยู่อะไรก็ตามขาของเขาก็ยังติดไม่หายและเขาต้องขุดด้วยมือของเขาเองเพื่อจะนำขาอีกข้างหนึ่งของเด็กออกแต่การกระทำทั้งหมดส่งผลให้นักดับเพลิงทั้งหมดได้จมลงไปด้วย
พวกของเขาจึงนำไม้แห้งและท่อนสูงเป็นพื้นแพลตฟอร์มให้ทุกคนรอดจากโคลนดูดนี้ได้ Meanwhile, the boy began to suffer from hypothermia and lost feeling in his leg. ต่อมาเด็กชายได้เป็นอาการคาไม่รู้สึกและอุณหภูมิต่ำมาก After almost an hour, they finally freed the boy, who escaped with mild hypothermia. If you think an hour is a long time to be trapped in quicksand, just wait until you hear about our number one story. และในที่สุดเด็กชายก็สามารถออกจากโคลนดูดได้สำเร็จและเป็นพร้อมกับอุณหภูมิต่ำและขาไม่รู้สึกเด็กอายุ12 ปีติดใน1 ชั่วโมงและคุณคิดว่า1 ชั่วโมงเป็นเวลานานมากแล้วมาดูเรื่องที่1ของเราได้เลย Number 2. A Frozen Miracle. ปาฏิหาริย์เยือกแข็ง Let's go back to Ryan Osman. He was crossing a pond in Utah's Zion National Park with his girlfriend, Jessica. เรามาต่อกันที่ไรอันโอซัมดีกว่าเขาเดินผ่านแม่น้ำเพื่อจะไปทำอะไรสักอย่างในสวนยูทาห์เนชั่นแนชั่นแนลกับแฟนของเขาเจสสิก้า When he stepped in a tiny patch of quicksand, which completely swallowed his leg. ในขณะที่เขาได้ล้มลงไปในบ่อน้ำที่พูดถึงขาของไรอันกับจมลงไปในโคลนดูดบ่อน้ำ They had been hiking for hours. There was no cell reception, and a blizzard started to form in the area. Jessica gave him sticks to jam down beside his stuck leg while she started scooping the sand with both her hands. เขาพยายามออกจากที่นั่นประมาณหลายชั่วโมงพวกเขาไม่มีเครื่องมือติดต่อและหิมะเริ่มคลุมพื้นที่ทั้งหมดเจสสิก้านำกิ่งไม้และบอกว่าให้ใจเย็นๆเขานำกิ่งไม้ให้ไรอันแต่ขาของเขาก็ยังติดอยู่ต่อมาเจสสิก้าเริ่มขุดทรายด้วยมือนั่นไม่เป็นผลเพราะว่าทรายก็เริ่มเติมหลุมนั้นขึ้นเรื่อย But the hole was refilling faster than she could pull out the sand. After 30 minutes, they were in a full-on blizzard, and that's when Ryan began thinking he wouldn't make it out alive. He asked Jessica to run for help, knowing that it was his only option. Hours passed. Ryan fell asleep a few times. ๆหลังจากนั้นประมาณครึ่งชั่วโมงหิมะก็เริ่มคลุมพื้นที่ทั้งหมดในตอนนั้นเองเขาก็คิดว่าตัวเขาเองก็ไม่น่าจะรอดกับเจสสิก้าด้วยเขาจึงบอกให้เจสสิก้าวิ่งออกไปร้องขอความช่วยเหลือเพราะว่านั้นคือทางเลือกสุดท้ายและไรอันก็หลับไป And the snow kept piling on him. Just as he was giving up hope, he saw a flashlight and yelled for help. It was the rescue team. Jessica had succeeded. 2 people pulled him up from underneath his shoulders, while another person dug out the mud. ในตอนนั้นเองเมื่อเขาตื่นขึ้นมาแต่ยังไงเจสสิก้าก็ยังไม่กลับมาในขณะนั้นเองเขาก็กำลังจะหมดหวังแต่สุดท้ายเขาก็ได้เห็นแสงไฟในระยะสายตานั่นคือทีมกู้ภัยนั่นเองเจสสิก้าร้องขอความช่วยเหลือสำเร็จทีมกู้ภัย2 คนพยายามดึงเขาขึ้นมาส่วนอีกคนหนึ่งกำลังขุดโคลน His leg was so cold that it felt like a knife was cutting into his skin every time he touched it. After a few minutes of extreme pain and what felt like his leg getting ripped off, he was finally free and saved from freezing to death. Ryan was stuck for 12 hours as the rescue team took 3 hours to find him. Ryan says his mental recovery was more difficult, and for 3 months he'd wake up wet with sweat after having dreams of falling in water and drowning. ขาของเขาเย็นมากจนกระทั่งทุกครั้งที่เขาจับมันจะมีความรู้สึกเหมือนมีดบาดผ่านไปประมาณหลายชั่วโมงแห่งความเจ็บปวดในที่สุดเขาก็ออกมาจากโคลนดูดนั้นได้และรอดพ้นจากความหนาวเย็นแห่งความตายได้สำเร็จไรอันติดอยู่ในนั้น12 ชั่วโมงและหน่วยกู้ภัยใช้เวลา3 ชั่วโมงในการตามหาเขาอธิบายว่าการควบคุมจิตใจหลังจากนั้นเป็นเรื่องยากมากในช่วงเวลา3 เดือนหลังจากนั้นเขาตื่นมาพร้อมกับฝันร้ายที่จมน้ำและตาย Before we get to our last story, let's go over some key takeaways that could help you if you're ever in this situation. In both stories, the survivors did well by keeping calm and staying still while they waited. Constantly moving around might have made them sink deeper and would probably have drained their last bits of energy. If you ever get trapped in quicksand, remember to stay calm and take deep breaths to avoid sinking faster. Remove excess weight like backpacks and keep your arms above the surface. If you sink to waist level, try leaning on your back. This will distribute your weight, allowing your feet to float on the surface.
Then, carefully use your hands to paddle backward and reach solid ground. To free your legs, try moving them slowly, giving time for the quicksand to fill the space underneath. This process could take hours, but sometimes a person cannot move at all. This brings us to our last story. เมื่อตะกี้นะครับเขาก็บอกว่าก่อนที่เรากำลังจะดำเนินเรื่องไปที่สุดท้ายเรามารู้จักกับวิธีการเอาชีวิตรอดจากโคลนดูดกันดีกว่าอย่าวิ่งไปมารอบๆหรือขยับมากการกระทำนั้นจะทำให้คุณยิ่งจมเร็วอย่าตื่นตระหนกและถ้ามีเครื่องมือติดต่อก็อยู่เฉยๆนำของที่หนักๆบนตัวออกเช่นเสื้อแจ็คเก็ตหรือกระเป๋าถ้าสมมติว่าโคลนถึงเข่าคุณให้เอนหลังจนถึงพื้นโคลนและใช้มือของคุณค่อยๆดันมันอย่างช้าๆถ้าต้องการนำขาออกให้ขยับมันอย่างช้าที่สุดให้เวลาของโคลนดูดเรื่องนี้นำให้พวกเราดำเนินการไปถึงเรื่องสุดท้ายของเรา Number 1. A clay prison. คุกโคลน Robbie Tizar was on a 25-day group expedition near the Dirty Devil River in eastern Utah and needed to cross from one bank to another. He thought the best way to do it was to walk across the sandy area, but the 25-year-old started sinking after a few seconds. ร็อบบี้เทซ่าใช้ชีวิต 25 วันในค่ายกลบใกล้แม่น้ำปีศาจสกปรกในยูทาห์ตะวันออกและทริปนั้นพวกเขาต้องข้ามจากอีกฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งและเขาคิดว่าทางที่ดีที่สุดนั้นก็คือการที่เขาจะต้องข้ามพื้นที่ทรายดูซึ่งแน่นอนร็อบบี้ได้จมลงไปในนั้นภายในไม่กี่วิ His classmates struggled to free him, but after a few hours, he was waist deep in the muddy quicksand. He wasn't able to move at all. The mud had thickened around his body, and it was like being trapped in concrete. เพื่อนรวมกลุ่มของเขาพยายามจะช่วยแต่ก็ช่วยได้ไม่ทันร่างของเขาก็ได้จมลงไปถึงไหล่ผมรู้สึกตอนนั้นเหมือนคอนกรีตคุมตัวเขาอย่างแน่นหนาพี่ก็อยากเป็นอย่างนั้นวะ In this case, drowning was not the main threat. Robbie could freeze to death as temperatures were around 4 degrees Celsius. ในกรณีนี้การจมน้ำไม่ใช่สิ่งสำคัญที่สุดร็อบบี้อาจแข็งตายด้วยอุณหภูมิเพียงแค่ 4 องศาเท่านั้นได้ Hours later, after the hikers activated an emergency alert beacon, a helicopter lifeguard crew and rescue teams arrived to free him. They used rafts and shovels to dig Robbie out of the quicksand, finally releasing him from his prison at 1 a.m. He had been trapped for 13 hours. ชั่วโมงต่อมาพวกเขาก็ได้รับความช่วยเหลือจากหน่วยกู้ภัยที่มากับเฮลิคอปเตอร์หน่วยกู้ภัย2 คนพยายามช่วยเขาเมื่อไม่สำเร็จจึงนำท่อนไม้และพลั่วค่อยๆขุดเพื่อนำร็อบบี้ออกมาในที่สุดร็อบบี้ก็สามารถออกมาจนได้สำเร็จตั้งแต่เช้าจนถึงบ่ายเขาติดอยู่ในนั้น13 ชั่วโมง Knowing that quicksand can be anywhere, bring a stick the next time you go for a hike, especially near water, and be extra careful if you're alone. But what could you do if instead of sinking to your waist, the whole earth swallowed you? Could you survive falling into a sinkhole? We've got some tips for that too. จำไว้โคลนดูดนั้นมีอยู่ได้ทุกที่ข้อคำเล็กน้อยหลังจากไปจากผมก็คือเตรียมไม้ไว้สักหน่อยถ้าเจอโคลนดูดในป่านะครับและระวังตัวถ้าอยู่คนเดียวในป่าแล้วถ้าโลกแยกแผ่นดินออกจากกันล่ะคุณจะรอดไหมเรามีวิธีเอาตัวรอดจากมัน How to survive